กลางดึกคืนหนึ่งที่ฝนเทกระหน่ำฟ้าลั่นแผ่เป็นวงกว้างพร้อมกับเสียงฟ้าผ่าที่สั่นสะเทือนทุกสิ่งชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางความมืดสลัวมือของเขากำจอบแน่นร่างกายเลอะเทอะจากการขุดดินเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ชายคนนั้นรีบทำมันอย่างเร่งรีบเพราะรู้ดีว่าหากทำไม่สำเร็จภายในคืนนี้เขาก็จะไม่มีทางหนีรอดจากสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาได้พี่ขอโทษนะดาพี่ไม่ได้ตั้งใจแต่ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังเอาดินกลบร่างไร้วิญญาณอย่างเร่งรีบอยู่จู่ๆดวงตาของหญิงสาวก็พลันลืมขึ้นมาเธอสูดหายใจลึกด้วยความทรมานพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือด้วยริมฝีปากที่สั่นระลิกดายังไม่ตายแต่แทนที่ชายหนุ่มจะรีบช่วยดาออกมาจากหลุมเขากลับเร่งมือโยนดินลงไปอีกทำให้ร่างนั้นถูกฝังทั้งเป็นภายใต้ต้นตะเคียนทองอันมืดมิดแต่ทว่าชายคนนั้นก็ยังไม่วางใจจึงได้นำตะปูสังขวานอนตอกลงไปบนต้นตะเคียนทองเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณแค้นของดาเอาไว้สุดท้ายดาก็กลายเป็นผู้สาบสูญจนผู้คนต่างค่อยๆลืมเรื่องของเธอไปแล้วการเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาหลายสิบปีจนกระทั่งวันที่มนต์สะกดเริ่มคลายลงจึงทำให้วิญญาณอาฆาตของดานั้นหลุดออกมาจากการจองจำและในคืนนี้เองเรื่องราวอันน่าขนลุกก็ได้เริ่มขึ้นครับหาเถอะนัดกับเพื่อนที่ระยองดันไปละน้องเลยน้องนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวโอ้ยดันมาปวดฉี่อะไรตอนนี้วะไม่ไหวละตรงนี้ละชายขี้เมามองเห็นพุ่มไม้ตรงหน้าจึงรีบเดินปรีเข้าไปปลดทุกข์ทำให้ไม่ทันสังเกตบริเวณโดยรอบให้ดีว่าตรงที่ตนยืนปลดทุกข์อยู่นั้นดันเป็นต้นตะเคียนทองต้นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ทันใดนั้นหมาก็หอนขึ้นมาในทันทีหมาหอนเหรอนึกว่าข้าจะกลัวละสิผีเผลอที่ไหนมันไม่มีหรอกจริงไหมจ้าน้องสาวชายเมาเหล้าหันไปคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่จู่ๆก็ปรากฏกายขึ้นมาข้างๆตนแต่พอเห็นสภาพร่างที่เปรอะเลอะไปด้วยเศษดินผิวกายราวกับซากศพดวงตาแดงฉานทะมึงทึงกำลังจ้องมาที่ตนแม้สมองจะประมวลผลช้าไป5 วินาทีเพราะความเมาแต่เมื่อรู้ตัวแล้วว่าที่ตนเห็นนั้นไม่ใช่คนอะดรีนาลีนก็หลั่งออกมาเพราะความกลัวทำให้อาการเมานั้นสร้างขึ้นมาในทันใดเฮ้ยผีหลอกเขาตะโกนเสียงดังก้องขาทั้งสองข้างขยับไปข้างหน้าแต่กลับเหมือนเคลื่อนที่ในน้ำก้าวไปแล้วกลับรู้สึกเหมือนกับถูกดึงกลับจากบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะนี่สมเด็จหลวงพ่อแย้ม888รุ่นแรกไม่เพียงแต่ผีตนนี้จะไม่หวาดกลัวหากยังจ้องเขม็งมาที่ชายขี้เมาพร้อมกับกรีดร้องลั่นด้วยความเครียดแค้นทว่าชายขี้เมาก็ไม่คิดที่จะอยู่ฟังแม้แต่วินาทีเดียวเขากลับหันหลังใส่เกียร์ม้าวิ่งหนีสุดฝีเท้าราวกับชีวิตแขวนเอาไว้อยู่บนเส้นได้กูไม่อยู่แล้วเว้ยอย่ามาหลอกมาล้อนกันเลยหลายวันต่อมาข่าวลือเรื่องผีนางตะเคียนออกอาละวาดก็แพร่สะพัดไปทั่วเพราะไม่ใช่เพียงชายขี้เมาคนนั้นที่โดนหลอกแต่ยังมีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาในยามค่ำคืนโดนหลอกด้วยเช่นเดียวกันชาวบ้านจึงพร้อมใจกันมอบหมายให้ทิศอำไปปรึกษากับหลวงลุงที่วัดว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรเพราะอย่างไรเสียทิศอำก็เป็นมัคคทายกวัดมานานจนใครๆต่างให้ความนับถือหลวงลุงครับชาวบ้านมอบหมายให้ผมมาปรึกษาหลวงลุงว่าจะทำอย่างไรกันดีเรื่องที่มีผีนางตะเคียนออกมาอาละวาดเฮ้ยอาตมาเป็นสงฆ์จะ
จะให้ไปยุ่งเรื่องทางโลกได้อย่างไรแต่จะปล่อยให้ชาวบ้านเผชิญปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวอาตมาก็ไม่สบายใจทิดอ่ำเห็นว่าอาตมาควรทำอย่างไรดีนั่นน่ะสิครับลุงต้นตะเคียนนั่นก็อยู่มาตั้งนานไม่เห็นมันจะมีอะไรทำไมอยู่ดีๆถึงมีผีออกมาอาละวาดเอางี้เดี๋ยวผมจะไปเชิญอาจารย์ขมังเวทมาจัดการดีกว่าชาวบ้านเขาจะได้สบายใจกันเอาแบบนั้นก็ได้อาตมาฝากเป็นธุระให้ด้วยนะทิดอ่ำในขณะที่ทิดอ่ำก้าวเท้าออกจากวัดสีหน้าและแววตาของเขากลับแปรเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันจากความอ่อนโยนกลายเป็นความเหี้ยมเกรียมราวกับเป็นคนละคนกับเมื่อครู่ในค่ำคืนเดือนหงายที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกผิดปกติลมเอื่อยๆพัดยอดหญ้าให้เอ็นไหวเหมือนมีบางอย่างกำลังแฝงตัวอยู่ในความเงียบเสียงหลีดลิงเลไลเงียบลงเมื่อทิดอ่ำเหยียบย่างเข้าสู่เขตป่าช้าในทุกฝีก้าวที่ย่ำลงไปบนใบไม้แห้งนั้นจะเกิดเสียงดังแกล้กลากแล้วกับเสียงสะกิดของวิญญาณทันในนั้นจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งยืนขวางทางทิดอ่ำอยู่พ่อสั่งฉันให้มารอบอกว่าจะมีคนมาหาเจ้าเป็นกุมารหรือใช่แล้วจ้ะฉันเป็นกุมารที่พ่อฉันเลี้ยงเอาไว้อาจารย์ทมนี่ของจริงยังไม่ต้องสงสัยถึงขนาดเสกกุมารออกมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนได้ช่างเข้มขลังสมคำล่ำลือจริงๆหลังจากนั้นไม่นานทิดอ่ำก็เดินมาถึงกระท่อมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความมืดบ้านหลังนั้นดูเก่าซ่อมซ่อหลังคามุงด้วยใบจากผนังไม้ซีดเก่าบางแผ่นนั้นถึงกับดูออกว่าทำมาจากไม้ฝาโลงที่หน้าต่างมีแสงจากตะเกียงน้ำมันส่องลอดออกมาทำให้เห็นเงาตะคุ่มอยู่ภายในทิดอ่ำสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเดินเข้าไปใกล้แล้วเคาะประตู3 ครั้งตามมาด้วยเสียงเอียดเบาๆตามภาษาของประตูที่ไม่เคยได้หยอดน้ำมันเมื่อประตูเปิดออกก็เผยให้เห็นร่างของชายชราตัวผอมผิวขาวซีดผมยาวไว้หนวดเขาลุงลังแต่ทว่าในดวงตานั้นกลับดำคลับเป็นสีเหล็กแสดงถึงพลังอำนาจจิตอันแน่วแน่มาช้าจังนะทิดอ่ำอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าฉันจะมาถ้าเรื่องแค่นี้ไม่รู้ก็มาเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้หรอกเอ้ามีเรื่องอะไรก็ว่ามาอ้าวอาจารย์ที่แบบนี้ทำไมไม่รู้ล่ะว่าฉันมาหาน่ะเพราะมีธุระอะไรเฮ้ยไอ้ทิดอ่ำถ้าข้ารู้ขนาดนั้นป่านี้คงกลายเป็นเศรษฐีรวยหวยรวยหุ้นไปแล้วไม่มาเป็นอาจารย์จนๆแบบนี้หรอกมีอะไรก็รีบๆเล่ามาเร็วๆเข้าอย่าลีลายมากจากนั้นทิดอ่ำก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับอาจารย์ทมฟังเกี่ยวกับเรื่องของผีนางตะเคียนที่ออกมาอาละวาดให้ชาวบ้านได้หวาดกลัวกันในช่วงนี้ฟังจากที่เองเล่ามานั้นข้าก็ว่ามันแปลกๆอยู่เอาว่าเราไปดูกันให้เห็นด้วยตากันดีกว่าเดี๋ยวเองไปจะเตรียมข้าวของตามนี้ให้ข้าที่เหลือในคืนเดือนดับวันพรุ่งนี้ข้าจะไปเจอกับมันเองแล้วในคืนเดือนดับก็มาถึงสายลมเย็นเฉียบพัดวิวผ่านใบไม้ที่สั่นไหวเหมือนกำลังกระซิบกระซาบกันอย่างมีชีวิตจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าอันหนักแน่นของอาจารย์ทมที่ย่างเข้ามายังลานว่างใต้ต้นตะเคียนทองต้นใหญ่กลางลานนั้นล้อมไว้ด้วยสายสิญจน์สีขาวขึงเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมพร้อมกับเสาไม้ไผ่ปักไว้เป็นเสาเขตและภายในสายสิญจน์นั้นก็มีทิดอ่ำนั่งรออยู่ก่อนแล้วเฮ้ยอาจารย์มาสักทีฉันรออยู่ตรงนี้คนเดียวมันวังเวงนะอาจารย์เอ็งไม่ต้องกลัวไปหรอกสายสิญจน์ของข้าผีตัวไหนก็เข้ามาไม่ได้เอ้าเริ่มทำพิธีกันเลยดีกว่าข้าจะได้รีบกลับไปดูลิเวอร์พูลฉลองแชมป์จากนั้นอาจารย์ทมก็ปักธูปลงไปพร้อมกับกำหนดจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็บรรจงสวดคาถาเขมรที่ตนได้ร่ำเรียนมา
ในนั้นแรงลมแปลกประหลาดก็โบกพัดวนเข้ามาในลานตามมาด้วยเสียงเหมือนผู้หญิงร้องคลางต่ำๆดังมาจากใต้ดินพื้นดินรอบโคนต้นเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆแล้วกลุ่มหมอกสีเขียวจางๆก็ลอยออกมาจากรอยแยกที่โคนต้นเสียงหมาหอนดังมาไม่ขาดสายจากนั้นอาจารย์ทมก็ลืมตาพร้อมกับเงยหน้ามองขึ้นมาช้าๆพลางพูดเสียงหนักว่าจงออกมาอีผีนางตะเคียนทันใดนั้นก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาแต่ร่างนั้นกลับเป็นร่างที่เหลือแต่หัวกะโหลกพร้อมกับเครื่องในลอยไปลอยมาเฮ้ยนั่นมันกระสือนี่ข้าท่องคาถาผิดหรือนี่แต่ไหนๆก็มาแล้วปลาเป็นของแถมให้ก็แล้วกัน ฮ่าไอ้จุกจัดการมันพ่อฉันไม่ได้ชื่อจุกแล้วต่อไปให้พ่อเรียกฉันว่าทุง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 ซาอูล่ะจะทุ่งจะเทิงอะไรก็รีบๆไปจัดการเถอะแสงกระสือมันแยงตาข้าเหลือเกินแม่มันน่าจะไปแขวนแทนไฟกิ่งหลังบ้านซะจริงๆแล้วกุมารทองก็เปลี่ยนไปเป็นโหมดต่อสู้ในทันทีตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อในตอนนี้ดวงตาของกุมารคมเข้มไร้แววเล่นจ้องมองอีกฝ่ายอย่างวางเฉยเหมือนกับเด็กที่เคยเห็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วนจากนั้นกระสือก็ลอยพุ่งไปข้างหน้าในเสี้ยววินาทีทิ้งรอยควันดำจางๆไว้กลางอากาศปากที่อ้ากว้างเผยเห็นฟันซี่แหลมทีดังไม่มีดนับร้อยเครื่องในตวาดเหมือนงูสะบัดหางด้วยโทสะหวังพุ่งทะลวงร่างของกุมารให้แหลกละเอียดทำได้แค่นี้เองเหรอไอ้กระสือชั้นต่ำจากนั้นกุมารทองก็ยกมือขึ้นเพียงนิดเดียวไม่มีคำพูดไม่มีคาถาไม่มีเสียงประกาศศักดาใดๆมีเพียงแรงพลังบางอย่างที่กดทับอากาศรอบๆจนเงียบงันจู่ๆร่างของกระสือก็เริ่มบิดเบี้ยวไม่ถึง10 วินาทีกระสือก็กลายเป็นเพียงฝุ่นที่ปลิวว่อนไปกับลมทันใดนั้นก็มีแรงอาฆาตอันรุนแรงแผ่ออกมาจากพื้นดินใต้ต้นตะเคียนพร้อมกับมีร่างของผีนางหนึ่งผุดขึ้นมามันจ้องมองมาทางกุมารด้วยแววตาแดงกล่ำทำให้กุมารทองต้องรีบหลบไปเพราะไม่อาจสู้แรงพยาบาทอันรุนแรงนั้นได้พ่อจ๋าทุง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 ซาอูล่ะไปก่อนนะลายนี้สู้ไม่ได้จริงๆจ้าอะไรกันวะบทจะไปก็ไปไอ้นี่เลี้ยงเสียน้ำแดงจริงๆเอามีอะไรก็ว่ามาทำไมถึงออกมาอาละวาดให้ชาวบ้านชาวช่องเขาหวาดกลัวอาจารย์อย่าไปคุยกับมันแล้วรีบฆ่ามันเลยอาจารย์ทิดอ่ำพยายามให้อาจารย์ทมกำจัดวิญญาณเฮี้ยนนี้ในทันทีเหมือนกับไม่ต้องการให้การต่อสู้ในครั้งนี้ยืดเยื้อซึ่งผิดกับนิสัยที่มักจะแสดงออกมาว่าตนเองนั้นมีเมตตาไม่ได้สงครามทั้งหมดจบลงที่การทูตถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องข้าถึงจะใช้ไม้แข็งแต่แปลกมากทำไมวิญญาณดวงนี้ถึงได้อาฆาตแรงนักอาจารย์ทมจึงสำรวมจิตนั่งทางในดูวิญญาณดวงนี้ถูกสะกดเอาไว้อยู่แม้ว่ามนต์สะกดนั้นจะเริ่มคลายแล้วแต่ก็ยังคงมีพลังทำให้ดวงวิญญาณนั้นไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ถูกสะกดอยู่งั้นหรือเดี๋ยวข้าจะคลายมนต์สะกดให้เองในขณะที่อาจารย์ทมกำลังนั่งท่องมนต์เพื่อคลายสะกดอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงปืนดังก้องขึ้นมา1 นัดแล้วร่างของอาจารย์ทมก็กระเด็นไปตามแรงกระสุนจนนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นอาจารย์ทมใครยิงเสียงปืนดังขึ้นมาอีก1 นัดส่งให้ร่างของทิดอ่ำล้มลงไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วร่างในเงามืดผู้ที่ยิงปืนนั้นก็ค่อยๆเผยตัวออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าจบสิ้นกันสักทีเท่านี้ก็ไม่มีใครรู้เรื่องข้าแล้วต่อไปก็เหลือแค่
สะกดนางดาเอาไว้เหมือนเดิมแต่ถ้าว่าก่อนที่อาจารย์ธมจะโดนยิงล่วงลงไปนั้นมนต์สะกดก็ได้คลายไปหมดแล้วทำให้ผีนางดาที่ชาวบ้านคิดกันว่าเป็นผีนางตะเคียนกลับมามีฤทธิ์เต็มที่ทันใดนั้นผีนางดาก็จ้องเขม็งด้วยดวงตาแดงฉานไปที่พระชรารูปนั้นเหมือนกับฐานไฟที่ไม่เคยมอดดับผีนางดาตะโกนด้วยความเครียดแค้นพร้อมกับทะยานเข้ามาบีบคอพระชราด้วยแรงแค้นที่สะสมมาเนิ่นนานนี้ไม่ว่าจะเป็นคาถาสะกดใดๆล้วนไม่มีความหมายทั้งสิ้นปล่อยกูเป็นพระนะนอกจากผีนางดาจะไม่ยอมปล่อยแล้วกลับเค้นแรงใส่เข้าไปอีกทำให้พระที่ชราภาพในตาเลือกลอยใกล้ขาดอากาศหายใจเต็มที่แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงสวดคาถาเขมรดังก้องขึ้นมาทำให้ผีนางดาจำต้องหยุดมือลงเพราะพลังจิตที่ท่องคาถานั้นเหนือกว่าแรงแค้นของตนอย่างท่านน่ะขาดจากการเป็นพระไปแล้วตอนนี้ก็เป็นได้แค่คนแก่เอาผ้าเหลืองมาห่มก็เท่านั้นทิดอาจารย์ธมเป็นไม่ได้ยังไงก็ถูกฆ่ายิงไปแล้ว กระสุนแค่นั้นทำอะไรพวกผมไม่ได้หรอกเพราะตะกรุดของอาจารย์ธมน่ะเหนียวซะยิ่งกว่านี่อีกส่วนท่านก็เตรียมตัวรับผลของกรรมในคุกต่อได้เลยอย่าบอกนะว่าถูกต้องผมก็คือทิศสายลับที่แฝงตัวมาสืบคดีในหมู่บ้านนี้นานแล้วและทั้งหมดก็คือแผนที่ผมเตรียมมาไว้ล่อให้ท่านออกมายังไงเล่าไปคุยต่อกันที่โรงพักอาจารย์ธมที่เหลือก็ฝากด้วยนะครับรับทราบปฏิบัติครับผมแล้วอาจารย์ธมก็เจรจาต่อรองกับผีนางดาอยู่นานจนเธอยอมสยบหลังจากนั้นชาวบ้านจึงพากันตั้งศาลเพียงตาขึ้นมาและนำเครื่องเส้นไปบูชาไม่น้อยจนผู้ที่ไปกราบไหว้ได้โชคกันไปตามๆกันจนในที่สุดก็กลายมาเป็นศาลเจ้าแม่นางตะเคียนที่ผู้คนต่างให้ความเคารพนับถือ